สวัสดีครับผมคือจูเนียร์นกที่รักกันดูยกมือขึ้นสิมาท่านี้ขอมือตรงข้างนี้ขออีกข้างหนึ่งดีมากขออีกข้างหนึ่งขอข้างนี้อีกข้างข้างนี้ข้างนี้เอาไปกิ้งนั่งลงสิขอมือหน่อยดีมากขอมืออีกข้างดีมากขอหน่อยถึงเวลาที่เราต้องอธิบายคลิปแล้ววันนี้เราจะมาถ่ายคลิปน้องหมาน่ารักนะคะน่ารักจริงขออีกข้างหน่อยตัวนี้ชื่อจูเนียร์นะคะมาเป็นหมาที่ฉลาดมากและตั้งใจกับเจ้าของใช่ไหมจูเนียร์คุณเพราะโดนพี่จิ๊บสอนมาอย่างดีน่ารักดูที่นี่ตัวแข็งขอมือหน่อยอีกข้างดีมากอีกข้างเดี๋ยวอีกข้างหนึ่งดีแล้วขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะบ๊ายบายอย่าเพิ่งตัดบ๊ายบายครับแล้วนี้ก็มาถ่ายตรงนี้ต่อเลยเบ้